วัสดีครับเต้นอูดูโอนะครับวันนี้สวัสดีครับเต้นอูดูโอครับวันนี้เรามาไหนพี่มาพีระอีกแล้วเป็นโนเนมแทร็กเดย์อีกแล้วแต่ว่าวันนี้จริงๆอ่ะรถพิษข้างหน้าก็จะเป็นคล้ายๆเดิมแต่ว่าข้างหลังเนี่ยจะมีพวกรุ่นใหม่ๆของแก๊ง HCD ป่ะ HCD วันนี้คือเป็น Track Day คราวที่แล้วที่เรามากันแบบไม่นัดหมายมากันของคลาสสิกคาร์เนี่ยแล้วก็ทุกคนก็ติดใจกันมากวันนี้แทมอัลฟาก็เลยจัดอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้ก็มีแบ่งเป็นรถช้ารถเร็วรถเร็วมากเร็วน้อยอะสีน้ำเงินสีขาวเนี่ยมาให้เลยอันนี้เราเลือกรถช้าเพราะว่าเราอยากขับกินลมชมวิวเราโดนหลายคันทั้งรถกับรถใหม่ก็จะพยายามให้ขับเร็วอะไรประมาณนี้ให้ไปอยู่กลุ่มเร็วก็มีความปลอดภัยมีมาแชลไม่ได้มาตะบี้ตะบันกันเองนะโอเคแล้วก็วันนี้แต่ว่าเป็นเมนจริงคือจะมาอัปเดตรถก็คือของพี่ก็คือ930แล้วก็ของอูก็คือเป็นโปรเจกต์คาร์ที่เพิ่งเสร็จวันนี้จะมาเทสครับพี่โอเค930นี่พี่ไงอัปเดตก่อนขายอัปเดตก่อนไม่ขายยังไม่ขายแต่ไม่แน่ ไม่ได้ปฏิเสธแต่ยังเงินมาพลาดหลุดเต้นอูดูโอ Power by Tross Midas Window Filmก็อัปเดต 930 ก่อนแล้วกันไวๆเพราะว่าถ้าเกิดใครติดตามการอัปเดต 930 ซึ่งไม่ได้อัปเดตมาพักนึงแล้วอ่ะก็1เครื่องท็อปแอนด์รีวิวเสร็จแล้วเปลี่ยนซิงโครเกียร์แล้วเปลี่ยนคลัตช์แล้วตอนนี้จริงๆเครื่องอ่ะ 95% แล้วตอนนี้เหลือแค่อย่างเดียวก็คือวัยรุ่นมันหน้าอัวพี่มันรถหน้าอัวพี่ตายคือพี่ต้องเปลี่ยนคลัตช์เพราะว่าพอเครื่องมันสมบูรณ์แล้วมันทำงานเต็มที่คลัตช์เก่ามันจับไม่อยู่มันลื่นคือคลัตช์มันใกล้หมดแล้วเหมือนกันแต่ซิงโครนี่คือเก่าต้องเปลี่ยนแหละซิงโครคือเก่าก็คือเกียร์2มันเริ่มแคลกก็เลยตอนนั้นออกเครื่องออกมาก็เลยทำทีเดียวเลยทีเดียวโอเคแล้วก็ตอนนี้ก็คือ 95% เหลือแค่อย่างเดียวแล้วก็คือเปลี่ยนคนขับไม่ใช่อยากมึงนี่ก็จะซื้อหรือเปล่าล่ะไม่ได้จะซื้อก็ถามเผื่อทั้งบ้านอยากได้พี่ได้ก็ว่ากันมาครับ 5% ก็คือตอนนี้เวลาขับไปแล้วเครื่องมันร้อนแล้วเราจอดอ่ะแล้วถ้าทิ้งมันไว้สัก15 ทีถึงชั่วโมงอ่ะสตาร์ทยากแต่สตาร์ทติดแต่ยากก็เลยเดี๋ยวพี่แมนเขาจะมาเปลี่ยนอะไรอีกตัวหนึ่งก็จบมันน่าจะเป็นตัวโคสตาร์ทไม่ใช่ตัวสตาร์ทไอตัวคอมเพนเซตฮอตสตาร์ทไอตัวคอมเพนเซตตอนสตาร์ทเขาบอกเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนก็โอเคแล้วก็อีกอย่างก็คือพวงมาลัยพาวลิพรีเซนต์เพราะว่าพวงมาลัยนี้พี่ตีเขาให้พี่มาพี่ฮัมฟรีย์ของเราอ่ะพี่ตีของเราเนี่ยเฮ้ยพี่อย่าบอกดีเวลาตอนขายรถจะได้ถอดตอนขายรถไม่รวมเพราะเพื่อนให้เป็นพวงมาลัยโมโม่ปอร์เช่ดีไซน์ก็เจ๋งดีก็ข้างในเลยโอเคแอร์เย็นเรียบร้อยส่วนเรื่องสีก็มันแรปมาอาร์มี่กรีนแล้วเดี๋ยวอยู่ได้สักปีมั้งแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยรื้อทำสีคือแรปสีเนี่ยจริงๆแล้วพี่ก็ต้องดูแลนะต้องล้างต้องแว็กต้องอะไรบ้างอย่าไปดูตรงนั้นไม่ได้ดูแลมันก็ยังค่อนข้างเงาโอเคก็คือจริงๆเพราะว่าสีคันนี้มันจะไปแล้วไงพี่ก็เลยไปรับเล่นลองเปลี่ยนสีดูอะไรเงี้ยเพราะถอดมาคงต้องทำสีใช่มาโปรเจกต์ล่าสุดของหนูที่เพิ่งเสร็จสาวฝรั่งเศสสีแดงแรงฤทธิ์อีกแล้วสีแดงแรงฤทธิ์ก็ได้รถ 1.6 GTI แท้ของเมืองไทยมานะครับตระกูล 205 เนี่ยตัวซิ่งที่สุดของเขาเนี่ยตัวแรงสุดเนี่ยมันจะชื่อ GTI ที่เมืองนอกก็จะเป็นเครื่อง 1,800 1,700 1,800 อะไรอย่างเงี้ยไปลองเสิร์ชในเว็บไซต์เมืองนอกดูว่าแล้วรุ่นนี้เขาโมกันยังไงก็ไปพบว่าเขาก็จะเอาเครื่องตรงตระกูลนะครับคือเครื่องเปอร์โยเหมือนกันแต่เป็นตัวพวก 1,800 1,900 ทวินแคมจากรถรุ่นใหม่หน่อยตอนแรกก็เสิร์ชหาเมืองไทยก็มีรถขายอยู่คันนึงแพงมากก็เลยไม่ซื้อปรากฏว่าเมืองนอกราคา 7-8 หมื่นเครื่องรวมเกียร์ธรรมดาก็กำลังดูแล้วค่านำเข้าเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ปรากฏอาร์ตก็ไปเจอเปอร์โย405คันหนึ่งขายอยู่ในตลาดบอกว่าวางเครื่องใหม่มาปรากฏพอเข้าไปดูนี่มันเครื่อง16วาล์วของ MI16 นี่นาที่เรากำลังหาอยู่ดูราคา75,000ซื้อเลยเครื่องพร้อมเกียร์รถทั้งคันแล้วเอามาเพื่อยกเครื่องกับเกียร์ออกมาใส่ในคันนี้นะครับก็ไปให้ช่างเผือกซึ่งแต่สมัยก่อนทำรถแข่ง Honda ให้ผม
ย้ายเครื่องให้แล้วก็ต่อเข้ากับหน้าปัดเดิมอะไรเดิมใช้ได้หมดเพราะมันยี่ห้อเดียวกันเนาะมันก็มีแปลงสายไฟนิดหน่อยทีนี้พอเครื่องแรงขนาดนี้เนี่ยมันก็เขาเรียกว่าอะไรมันก็ต้องพัฒนาอย่างอื่นเข้ามาให้ซัพพอร์ตด้วยนะครับโดยที่ตัวเบรกหน้าเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นของ Willwood นะครับก็เป็นชุดจานเบรกกับคาลิเปอร์เบรกของ Willwood เป็นเบรก4 พอร์ตนะครับจานหนามีระบายความร้อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้รองรับกับน้ำหนักแล้วก็แรงม้าที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะฮะส่วนรถมาเนี่ยถ้าจะเห็นในรูปก็จะยังสูงโดดอยู่นะครับก็เอาไปโหลดที่Race Auto Thai นะครับให้1จัดการให้เอาไปโหลดให้มันแบบสวยงามนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาปรับปรุงกันอีกทีว่าอยากได้สปริงเรทแข็งกว่านี้ไหมหรืออะไรก็เดี๋ยวไปลองลงแทร็กก่อนแล้วค่อยว่ากันพอดีมีแทร็กเดย์ที่พีระของ Classic Car นะครับที่เราเคยไปกันไปแล้วรอบนี้ก็ทางแทมอัลฟาเป็นคนจัดก็ไปจอยกันอีกก็เลยไปเทสรถดูว่าเป็นยังไงยังทำสีไม่เสร็จดี มันคืออะไรเนี่ยเปอร์โย 205 GTI Thailand อะไรมันคือ Thailand Edition เหรอ เปล่า GTI ที่ขายเมืองไทยมันเป็น GTI ซึ่งทำเองในเมืองไทย มันก็จะเป็นเครื่องไม่ใช่ตัวแรงของ GTI เมืองนอก อ๋อเหรอมีอย่างนั้นด้วยเหรอ มีอย่างนั้นด้วย แต่ว่าก็จะเป็น2ประตู คือคิดว่าทำอย่างนั้นเนี่ยเพราะเมื่อก่อนเนี่ยภาษีเนี่ยเก็บด้วย CC ด้วยหลายๆอย่าง เราก็เลยต้องแบบเหมือนลดลงมาหน่อยนึง ใช่ ก็ใส่เครื่องอะไรเนี่ย เครื่องเล็กๆเครื่องตรงใส่เครื่องตรงยี่ห้อ 1,900 ตรงยี่ห้อ เปอร์โย เครื่องเปอร์โย ไม่เชื่อเลยเนี่ยตรงยี่ห้อแต่ว่าไม่ตรงรุ่น ตรงยี่ห้อ น่ารักดีว่ะ เดิม เดิมอีกแล้วนี่คันนี้ก็เห็นทำอยู่พักเหมือนกันนะ คือคันนี้เนี่ยมันมาเป็นเครื่องเดิมของมัน1,800แล้วก็เกียร์ออโต้แคมเดียวคาบู มึงก็เลยทนไม่ได้ ไม่ใช่มันขับมาไม่เห่าก็เลยเปลี่ยนเครื่องตรงรุ่นไอ้เครื่อง 405 กำลังตอแหลไม่ไปอยู่แป๊บนึงเครื่องตรงยี่ห้อที่เมืองนอกเขาโมดิฟายกันแบบพอพูล่าเพราะว่ามันเปลี่ยนน้อยมากมันแค่มันหยอดลงไปได้เลยแล้วมันเปลี่ยนสายไฟนิดเดียวมันก็วัดรอบก็ขึ้น แล้วมันคือเครื่องอะไร16วาล์ว เครื่อง 405 MI 16 วาล์ว เฮ้ย405มันเจ๋งสมัยก่อนนี่เท่มากเลยนะ 186 แรงม้าพิลินพาลิน่า ทีนินฟรีน่าดีไซน์ คือตอนแรกอ่ะผมจะซื้อเครื่องเกียร์จากที่อังกฤษที่ฝรั่งเศสที่เขาโมกันอ่ะเอามาใส่แบบเครื่องตันดาเอามาใส่ก็กำลังไล่ดูรุ่นอยู่ เครื่องไม่มีเครื่องเกียร์จริงๆมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อยู่แล้วไงมันก็เก่าไงเขาก็เอาเครื่องใหม่ที่บล็อกตรงอะไรตรงมาใส่ที่เป็นเครื่องรุ่นหัวฉีดอ่ะผมก็ดูราคา eBay ที่เมืองนอกปรากฏว่าเครื่องเกียร์เนี่ยประมาณ 7-8 หมื่นบาทแล้วแต่สภาพแล้วแต่อะไรก็กำลังจะสั่งแล้วล่ะยังไม่รวมค่าส่งรวมภาษีรวมอะไรนะปรากฏเจอ 405 เครื่อง MI 16 ในเมืองไทย ล้มเลย 75,000 บาท ล้มเลยล้มช้างเอางา ให้อาร์ตไปดูขับได้พี่ให้ผมต่อไหมผมก็บอกว่ามึงจะต่อเลยเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจมึงรีบขับกลับบ้านมันขับได้ใช่ไหมขับได้ที่เครื่องแน่นมึงขับกลับบ้านเลย อันนี้คือถอดแล้วยกใส่ไม่อันนี้คือไม่ได้รีวิวเนี่ยนะถอดแล้วยกใส่เลยก็โอเคนะก็อาจจะเปลี่ยนแบบสายพานอะไรเงี้ยแต่ว่าคือไม่ได้เปิดเครื่องแล้วไอ้เปอร์โยรุ่นที่เมืองไทยมันขายได้เยอะกว่าเมื่อก่อนอ่ะก็ไม่ค่อยเยอะนะแล้วก็แบบพอมีแต่2ประตูมีน้อยมาก4ประตูนี่แม่งแบบคือ2ประตูซื้อมาอย่างเงี้ยคันละ400,000 กว่าบาทบวกลบ4ประตูแม่งคันละ 80,000 70,000พอซื้อมาคันนึงเพื่อเอาเกียร์เครื่อง50,000 บาท 40,000 บาทเลยน่ารักดีมันเป็นอันนี้มันดังว่าเมื่อก่อนเป็นรถแรลลี่ป่ะแรลลี่ก็คือเมื่อก่อนนี้รุ่นนี้มันลงแข่งทุกปีถูกไหมเปอร์โยพี่จำได้แต่จะเป็นโป่งหน่อยใช่น่ารักดีวันนี้ก็เลยจะมาลองขับนี่ได้ขับยังขับในเมืองทองมาแล้วหน่อยนึงเมืองทองขับในที่จอดรถอ่ะ1 รอบแล้วก็รอบถนนใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็จะลองมาวัดดูว่ามันจะรอดไหมแล้วก็ล้อสวยอ่ะคราวนี้คอนเซ็ปต์เป็นสลีปเปอร์คือเดิมแล้วก็ไม่โป่งไม่อะไรแล้วก็โหลดแต่เครื่องแรงแล้วก็หมกภายในเดิมล้อน่ารักมากเลยล้ออะไรอ่ะไม่โปร
ล้อสั่งท ล้อสั่งทำเลยเหรอ ำคือสมัยก่อนจำได้ป่ะที่เราสั่งเราจะหาล้อลายนี้อัลฟา15 แล้วมันไม่มีอ่ะเพราะล้อกระโปรงจริงเป็น14 แล้วมันหายาก มัน ยาก ชื่ออะไรนะคอมโป Compo Motive คอมโปโมทีฟเหรอ เอ้ยคัมแบ็กโนโล คอมโปโลสกิโยอะไรมันเป็นอิตาเลียนอ่ะ แบ็กโนโล ฮะ คือคัมแบ็กโนโล คันโนโล แล้วก็ทำล้อจักรยานด้วยทำล้อรถด้วยเอ๊ะหรือเปล่าวะ ไม่ นั่นแห รู้ ละ แต่เป็นล้อ Anyway อิตาเลียน ก็เลย ใช่ทำ ไป ล้อ สั่ จั ง กรยาน ไปสั่งไต้หวันผลิต เออ ตอนนั้นอันเนี้ยคือมันรูเดียวกับล้ออัลฟาคือ4รู อ๋อ 98 เหรอโย4รู98 มันคือล้อเดียวรูเดียวกับอัลฟาคลาสสิก4รู4รู 98 105 พวก 105 ซึ่งตอนนั้นน่ะสั่งมาแก๊ง 105 ก็รวมกันสั่งมา 30 ชุด หรือ 20 ชุดอะไรนี่แหละ แล้วก็พวกเราก็แบ่งกันเองซื้อไปประมาณ 15-16 ชุดอ่ะ แล้วที่เหลือก็ให้คุณโมโม่เขาขายไป อันนี้ผมมีใส่อัลฟาไปแล้วคันหนึ่งคันสเต็ปฟรอนต์อันนี้ผมซื้อเก็บไว้อีกชุดหนึ่ง สวยดี เพราะเป็นคนสั่งไม่นึกว่า 5-6 ปีภายหลังมาจะได้เอามาใส่ ลงตัว ตรงตัวไหม ข้างในก็เดิม เดิมเป๊ะอันนี้ ๆคือแบบตามสภาพเลยโอ้ไม่รีสตอร์เลยหาย เดิ ค ม วามว่า คือไม่เคยเปลี่ยนแบ็คตัวนี้ให้เป็น GTI แล้วก็อุโมงค์เกียร์เนี่ยถอดออกก่อนเพราะว่าเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดา เดี๋ยวมันต้องไปโมอุโมงค์เดิมเพื่อให้มันใส่ได้ก่อน คือไม่อยากตัดอ่ะก็เลยเดี๋ยวจะต้องไปโมก่อน โอเคมา ก็ตามอายุนะที่เปิดประตูดึงๆก็ลาโล ไม่เป็นไรก็ค่อยๆเก็บไป ค่อยๆเก็บไป ยังไงก็ต้องมาเทสลองก่อน ลองเทส แต่ โปร น่า เจก รัก ต์ นี่เราแอบมาส่งรถ มาส่ง แก๊ง HCD ใช่ปะ นี่ SCD นี่ครับรถใหม่เอี่ยมนะครับ เออ ผ้าคลุมเบาะไม่ได้เอาออก เขาบอกยังเป็นรันอินไม่ครบเลย GT3 RS อยากจะบอกว่าอยากรันอินครบไหมส่งมาทางนี้เดี๋ยวพี่จัดให้ เขาบอกว่าก่อนไปถึงไอ้ track day คราวหน้าน่าจะครบ อ๋อ แต่จริงๆรถใหม่อ่ะเขาจะชอบโรงงานจะชอบพูดว่าไม่ต้องรันอิน แต่ว่ารู้สึกรุ่นพวกนี้มันมีนะ มันเขียนไว้ในแมนนวล หรอ ที่ถามบอกว่าเหมือนแบบต้องกี่ต้อง1,000 กิโลหรืออะไรไม่รู้อะ 1,000 กิโลไม่เกิน 5,000 รอบ สักอย่างให้ต้องมีรันอินพวก GT3 เขาว่ากันว่า เดี๋ยวถามเจ้าของแล้วกัน เจ๋งมาก นี่มี DIS T3 RS เปิดปุ๊บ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  คันนี้รู้สึกสีไอ้นั้นป่ะ อันนี้ก็สีไอ้นี่ไงไอซิลเวอร์โพลาร์ซิลเวอร์อะไรฮะ หรอ สีใหม่สีเดียวกับพี่คาเรล่าทีของพี่ อ๋อของ พี่เมย์ ไอ้ไม่ใช่เมย์ พี่เมย์บอกของพี่เมย์ ว่ะตอนแรกมองเผินๆก็เป็นสียอดฮิตเครยอนเกรย์ ไม่ใช่เกรยอน อันนี้คือ frozen Frozen Grey frozen ice metallic หรืออะไรสักอย่างอ่ะ เดี๋ยวถามเจ้าของเดี๋ยว frozen silver metallic อ่ะ แต่ล้อแดงเท่มากแดง เขาเลือกเป็นต้องมีแดงหน่อย anyway นี่ก็เป็น GT3 สีเหลือง วันนี้ก็มีมี Porsche หลายคันนี่ GT3 สีเงิน อันนี้คือ มาเรื่อย 991.1 GT3 ซึ่งจริงๆ เป็นรถที่ผมชอบมากนะ คือ RS มันก็จะดิบไปสำหรับ ใช่ ถนนหรือภูเขาอะไรอย่างเงี้ย ผมว่า GT3 ธรรมดากำลังสวย อันนี้สวยดี อันนี้มีนี่ด้วยนะดายเพนหอมเลยนะกลิ่นหอม กินดี กลิ่นหอม ซัดมาเต็มเหนียวเลยสิท่า อันนี้ขับมาหรือสไลด์มาครับ ขับมาครับ อ่า ไม่อ นะ ย่างนี้ คือถ้าเป็น GT3 ไม่ RS เนี่ย ใช่ มันจะ livable กว่าหน่อย เนาะ มัน borderline drivable ครับรออยู่ครับรออยู่เอาตรงนี้เลยใช่ไหมเดี๋ยวหลังไม่แล้วกัน borderline drivable ในถนนในชีวิตจริง ไม่แล้วคันนี้แบบเหมือนทัวริงแพ็กเกจหน่อยๆไม่เบาะบักเก็ตไงอันนี้พี่ชอบเบาะบักเก็ตถึงเวลาจะใช้จริงก็ขึ้นลงยาก สวัสดีครับออนเดินก็มีคนให้ลองรถนะครับ ก็ได้ถ้าไม่ปฏิเสธ บางทีก็ต้องปฏิเสธพี่แต่คันนี้ไม่ต้องปฏิเสธได้สวัสดีครับเป็นไง เปิดแอร์ไงอ่ะ แอร์ไฟฟ้าพี่ แต่ว่าแอร์ไฟฟ้าเนี่ยสู้อย่างนี้ไม่ไหวพี่ไปกระจกดีกว่า ไม่ถามต้องถือว่าแอร์ไฟฟ้าเวิร์กไหมประมา ดี ณ มากพี่คืออันเนี้ยรุ่นเนี้ยผมติดมาจากอังกฤษ มาถึงเมืองไทยก็จูนมันก็เลยไม่ค่อยเย็น แต่ตัวใหม่ที่ลุงรถเขาติดให้พอแผงฟอยล์มันเป็นแผงฟอยล์เมืองไทยแล้วเย็นมากครับ อ๋อเหรอ อันนี้ยังเป็นแผงฟอยล์อังกฤษอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนแผงฟอยล์น่าจะเย็นนะ เบาเดี๋ยวรถก็พัง ยังไม่ต้องไปไหนเลย โป๊กปากเบา แต่ว่าพี่เต้นอยู่แล้วการฟอยล์ที่ครับ บ๊ายบายพี่เต้นหนีไป
ลองรถละก็แต่ยังไงลงแทร็กต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับพี่เต้นกลับไปที่พิทเราเพื่อที่จะไปเอาหมวกกันน็อกเขาแล้วก็จะลงไปลองกันชนย่นนะครับของบอลนะครับเป็นCarrera CS นะครับก็น่าจะดีนะแบบเบลลี่ขับแบบนิ่มมาก เดี๋ยวเราไปดูกระดาษตรงนู้นกันว่ามีอะไรไป ตอนนี้เราอยู่ พิทเราเอง อ่า พิทเราวันนี้ก็จะเป็นเหมือนโชว์รูมขายกระแปด6 คับคา นี่มันอะไรครับเนี่ย เขาบอกหายากพิทเรามี 5 คัน พวกมึงเล่นซื้อกันไปหมดแล้ว เขาบอกเมืองไทยมี 16-17 คัน เรามี 5 คัน นี่คันนี้เจ๋งดียัง อยู่ใน ล้อ พิษ กระทะเดิมอยู่เลย อันนี้คือล้อคับคาที่มาสแตนดาร์ดเลยพี่คันนี้เขายังไม่ได้ทำลายเบาะเดิมพี่เขายังเบาะเดิมอยู่โลเคไม่ได้เอา คือ ออก ถ้ามาจากโรงงานมาแบบนี้ ก็จะมาแบบนี้ ถ้าโมแล้วก็จะเป็นแบบพวกรถผมซึ่งเราเห็นกันบ่อยแล้วทั้งมันไปเดินต่อ ก็ซิลิก้ามา คันนี้เมื่อกี้ไปขับมาเดี๋ยวรีวิวหน่อย เดี๋ยวไปรีวิวเขาหน่อยใช่ไหมโอเคก็เดี๋ยวจะลองเอา205 ลง ฝั่งนี้ก็จะเนี่ยครับก็จะ E36 นะก็จะเจอกับอัลฟา155 ก็จะเป็นรุ่นยุคเขารถพี่ก็อยู่นี่นะมี Mazda Rotary ด้วย มีสวยอันเนี่ย สวยแล้วก็มา B&T Performance พี่ต่ายก็ใส่เสื้อหนังขับรถอีกแล้ว เมื่อกี้มีบ็อกเซอร์40 ปี 20 ปีนี่พี่ต่ายก็ใส่เสื้อหนังไปลองรถอีกแล้ว ไอเสื้อหนังนะครับ เสื้อหนัง ไอเสื้อหนัง ไม่ใช่หนัง อันนี้ก็จะเป็นพิทที่เรามาดูคราวที่แล้ว อัน นะครับ นี้มี ก็จะ เพิ่มมาฮาโกะเพิ่มมาฮาโกะ ใกล้เคียงเดิมเพิ่มมาฮาโกะแล้วก็มีลารี่พี่เอมี KE 25พี่เอ ฮาโกะแล้วก็แซด ฮาโกะคันนี้แม่งก็สุดติ่ง สวยมาก หนึ่งในตองอู คันนี้เครื่องอะไรอ๋อเครื่อง L ไอ L 8ได้ L L L 28แต่น่าจะไม่ใช่ 28 แล้วล่ะ ไม่ น่าจะเป็น 30 น่าจะโมไปจาก20เป็น20หรืออะไรอย่างก็แซดพี่ต่ายแล้วก็ KE 25มาทั้งคู่นั่น KE 25พี่เอเป็นรถแรลลี่ส่วนคันนี้รถผม ไม่ใช่นี่เอาอีกแล้วนะ ว่าที่ ขี้ตู่ เขาคุยกันอยู่ว่าที่รถผม แกไม่ขายหรอกไอ้หูก็พูดไปเรื่อย จีบเข้าไปทั่วพี่ทางนี้ก็จะมาสวัสดีครับอันนี้ก็จะมาอิตาเลียนไฟน์แล้วนะครับเพื่อจะมาแก๊งอัลฟานะเพื่อมี ดูคันนี้ดีกว่า มีตัวจี๊ดของอู่นี้ที่เราดูแล้วรถแทมนะครับแล้วก็ นี่ มีอันนี้ก็ดูแล้วคันนี้ครั้งที่แล้วไม่เห็นคันนี้คือเบอร์ลิน่า2,000เบอร์ลิน่า4ประตูแล้วก็จะมาที่190 E อันนี้ 1.6 เอ้ยไม่ใช่หมายความว่า 16 วาล์ว 16 วาล์ว2,036 วาล์วคันนี้จะเป็นเครื่องคอสเวิร์ดหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะเป็นเครื่อง2,036 วาล์วนะครับ เจ๋งดีคันนี้เกียร์ธรรมดาด้วย เกียร์ธรรมดาก็ใส่เบาะเลคาโร่ A8 ก็ตรงรุ่น หล่อ เบาะหลังถอดออกเป็นโลเคทไปซะ หล่อเลย เราก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเฟรนลี่ถักเดย์อะไรเงี้ยก็จะมี Honda Type R Civic Type R ตัวใหม่สุดมี190มาวิ่งด้วยกันได้ นี่ขับดีไหมฮะ ขับดีไหมครับ เจ้าของ ได้ลองขับยัง ได้ลองขับยัง วันเนี้ย ครับ วันนี้ไปมาแล้ว โอเคเรียบร้อยดี เรียบร้อยดีครับ แต่ สนุก ค่อนข้างร้อนนิดนึง รถหรือคน รถก็เริ่มร้อนเพราะมันก็เปลี่ยนหม้อน้ำแล้วแต่ก็ยังคง แต่ผมอากาศ เหนื่อย อากาศมัน อากาศร้อน อากาศร้อน มันโหดด้วยแหละขับแล้วจะขับสนุกเนาะคันนี้ช่วงล่างอะไรฮะ มันเป็นของเปลี่ยนไปเป็นปรับเปรี้ยวหมดแล้วครับผม อ๋อ ให้เขาทำมาสำหรับคันนี้อะครับ เยี่ยม ตอนมานี่มันเป็นอย่างนี้ป่ะหรือว่าทำ คือเป็นรถคุณแม่ครับ ฮะ เป็น จริงเหรอ มือป้ายแดงมือหนึ่ง นี่สตอรี่ สตอรี่ รถแฮร์รูม เป็น แบบ ร มือ ถคุณแม่ เหร เป็น อ 1.8 มีหน้าภายในเนี้ยบมากเลยอ่ะ แล้วก็มาลง แล้วคุณแม่เขาจอดอยู่เฉย ครับ ๆเป็นหลายสิบปี ฮะ เราก็เรียนจบมาแล้วก็ก็เห็นมันก็จอดอยู่ก็เลยบอกแม่ แต่แม่เขายังไม่โอนให้นะยังชื่อเป็น อ๋อเหรอ ผมก็ นี่สีเดิมอยู่ป่ะเนี่ย สีครับสี สีเดิม แล้ว เนี่ย เราก็เอามาทำครับแล้วคือเอาหัวตัด 16 วาล์วมาได้ แล้วก็เอามาทั้งแผงเกียร์ด็อกเล็ก อ๋อเหรอ สปีดด็อกเล็กแล้วก็เอาเครื่องเอาแผงมาแล้วพอทำเสร็จแม่ก็บอกรถฉันไปไหน ก็เลยเอาไปให้แม่ขับ เดี๋ยวนะไอ้ที่ห้อยในรถนี่แม่ให้ แม่ ใช่ไหม บอกให้มีสติ ฮะไอ้คำว่าสติที่ห้อยอยู่ในรถนี่คือแม่ให้ใช่ไหม เฮ้ยเด็ดมาก คันนี้เด็ดมากอะ สตอรี่มาก
เขาให้ผมขับเมื่อกี้ เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ เขาคิด special ดีแล้วเหรอ เฮ้ยเขาคิดดีนี่เพราะว่าพี่เป็นคนมีเขาเรียกอะไรอะวินัยในการขับรถที่ดี เข้าใจปะโอเค คันนี้คือ Carrera 3.2 Club Sport หายากมากขับสปอร์ตมัน ขับสปอร์ต ต่างกับปกติยังไงครับพี่ คือจริงๆ เนี่ย ต้องบอกว่าหลังจากCarrera RS ปี 73 หลังจากนั้นเนี่ย Porsche ไม่ได้ทำรุ่น RS เลย คือไลท์เวทไม่ทำเลย แต่ว่ามีอันเนี้ย CS Club Sport เนี่ย คือจริงๆ แล้วอะมันคือ RS แหละ ก็คือ ถ้า ตัว ไม่ใช่ตัวแข่ง ก็คือตัวท็อปไลท์เวทของเขา ใช่ ก็คือไม่มีแอร์เบาะผ้าช่วงล่าง M30 คือเป็นอะไรที่เป็นสปอร์ตแพ็กเกจทั้งหมดอะใส่มาคันนี้แล้วก็ทำเบา ก็คือจริงๆ ก็เป็นรถสไตล์นั่นแหละ รถเบาขับสปอร์ตนะฮะ ก็คือจะไม่มีซันรูฟ ก็คือตระกูล RS ใช่ ไม่มีซันรูฟไม่มีแอร์เกียร์ G50 อย่างเงี้ย แล้วเมื่อกี้ไปลองขับดูแบบขับดีมากจนงง จนคิดว่า เอ๊ะ หรือว่ารถมันเสีย เฮ้ย มันขับดี เดี๋ยวมึงลองเดี๋ยวมึงเขาขับไปให้ลองขับดูดิ แบบมันลงตัวมากอ่ะ คือรถนี่คอมมิวนิเคตแบบทุกอย่างดีมาก แล้วอันนี้มันเป็น narrow หรือเป็น wide เป็น narrow ครับเป็น narrow เครื่องไม่มีแอร์ แต่ว่าคันนี้เขาติดแอร์ไฟฟ้านะ คือไม่ทำให้เสีย original แล้วพี่ขับคันนี้แรงกว่ารถพี่1,000,000%แล้วพี่ก็แบบงงบอกถามลุงโรดไปทำอะไร บอกไม่ทำอะไรเลย แล้วพี่ก็เมื่อกี้ไปแอบไปเซิร์ชดูปรากฏว่ามันเป็นไอ้เครื่อง 3.2 อันเนี้ยมันเป็นเครื่อง Blueprint ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ tolerance เนี่ยมันจะน้อยมากเครื่องไม่ฟิตแบบเป๊ะแต่รู้สึกเลยว่ามันแรงกว่าตอบสนองดีกว่า เขาเรียกเครื่อง Blueprint เหรอ ใช่มันเป็น Blueprint 3.2 เจ๋ง ก็คือเครื่องประกอบมาให้รถแข่งอ่ะเพราะเครื่องรถแข่งมันประกอบมือทุกคัน ใช่ เป็นเครื่อง Blueprint ก็คือ tolerance แบบแน่นกว่า production car ปกติ ก็คือเป๊ะที่สุด ใช่ ของมันที่จะไปได้ ใช่ ฉะนั้นกำลังอัดมันก็จะไปเต็มที่ แล้วถ้ามันมาเดิมๆ สมัยก่อนมันก็คือจะไม่มีเบาะหลังอะไรอย่างเงี้ยเป็นเบาะผ้า นี่ก็ไม่มีนะ กระจ เบาะหลั ก ง เบาใช่ไม่มี กระจกก็ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ แต่ฟังดูบาง มันจะมีรู้สึกจะมีกระจกบางไม่แน่ใจว่ากระจกข้างหรือกระจกตรงไหน ง่ายๆเป็นแบบเรซิปีง่ายๆของ Porsche อะไม่มีวิทยุไม่มีแอร์นึกออกไหมแบบอย่างนั้นอะแล้วก็ไปท่าเนี้ยช่วงล่างก็จริงๆ M30 คือช่วงล่างสปอร์ตของออปชั่นสมัยก่อน นี่ก็เบาะ ชั่ ส น ป บา อร์ ร์ ต ที่ใหญ่ขึ้นเบาะสปอร์ตเป็นผ้า อืม แค่นั้นเลยโอ้โหแบบงงเลยเมื่อกี้ขับแบบเฮ้ยขับดีจริงๆว่ะคือรู้อยู่แล้วว่าไอ้ CS เนี่ยแม่งดีเพราะมันจะมีอันเป็น 968 CS อืม ไอ้วางหน้า อืม เรซิปีเดียวกันเป็นไลท์เวทก็พอแล้วอ่ะ อืม ขับสนุกแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแค่อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าของดีหายากเพราะคันนี้เขาก็แบบเหมือนตั้งใจเลยว่าจะไม่ใส่คอมแอร์ไม่อะไรใส่เป็นคอมไฟฟ้านะ ก็ เพราะว่า มันก็ไม่กินแรงเครื่องไง แต่ว่า อืม มันเป๊ะมากนะ คันนี้ล้อ 16 นะ 116ใช่ คือซึ่งจริงๆหายางยากนะปกติเนี่ย ถ้าเราเห็น Impact Bumper เนี่ยเขาไม่ล้อ 15 ก็ล้อ 17 ไปเลย เพราะล้อ 16 จริงๆมันเป็นล้อแบบพวกล้อเทอร์โบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสมัยก่อนมันคือล้อใหญ่ สมัยนี้มันคือล้อออสไซส์ซึ่งหายางประกอบมัน ก็ ใส่ยาก ไอ้ยางรถพี่คันเทอร์โบเป็นขอบ 16กว่าจะหาได้ก็คือก็ต้องเป็นยางเขาเรียกอะไรอะค้างสต็อกนิดนึงปี 2 ปีถึงจะหาได้อะไรเงี้ย คือมันไม่ได้ผลิตทุกปียางพวกเนี้ยมันจะแบบ ใช่มันจะมาเป็นแบทช์ มาเป็นแบชก็ตรงเป๊ะนะครับ กระจกมองข้างเป็น สี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมเป็นฟลาส ขับดีมากจนงงโอเค เนี่ย very simple ใช่นะ ใช่ไหม โซยูนิตอ่ะมัน unassuming แต่ว่าแบบแม่งหนุก แค่เนี้ยพอ นี่คือเสน่ห์ปอร์เช่มากอ่ะ คือพี่ขับไปจอดห้างก็สวยอ่ะ ใช่ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกแบบว้าว ใช่ แต่ว่ามันเจ๋งอ่ะ แล้ว คนขับมารู้ พี่ชอบที่สุดแล้วไอ้ 3.2 ใครได้ 3.2 เกียร์ G50 เนี่ยแม่งมันแบบ ผมว่าเป็นรีซปีที่กำลังสวยนะ อืม คือแรงดีขับสนุกแต่ว่า driver input เยอะ ใช่ แล้วกันชนหน้ามันจะไม่เหมือน 3.2 ธรรมดานิดนึงมันจะมีความเว้าๆอะไรประหลาดๆกว่าคนอื่น ๆเจ๋งอ่ะ โอเคเมื่อกี้ได้ขับเสียคนไปเลยครับไปขอบคุณเจ้าของพี่บอล คอกนี้เขายังโหดเลยนะ คอกนี้ D3 D3 RS คอกนี้ยังโหด คอกนี้แก๊งนี้เขาแบบรถโหด แล้วขับจริงจังด้วยที่ชอบ ลงแทร็กกันแบบเป็นเรื่องขำขันน่ะ อันนี้รถฝรั่งเมื่อกี้ขับดูเทอร์โบมันลูกมันใหญ่จังวะ นี่มันเทอร์โบอะไรครับอู๋ Walk Warner บอกว่าใหญ่มาก Turbo Box เทอร์โบใหญ่เท่าเครื่องอ่ะดูดิ
นี่เขาก็จะพวกสเต็ปเอา Twin Turbo มาเปลี่ยนเป็น Single Turbo ให้มัน อ๋อเหรอ ให้มันบูสต์หนัก ใช่ใช่ไหมปกติไอ้เครื่อง R32 ๆ ใช่ก็คือเอาแต่ปลายเลยนะ โอเคก็ขอบคุณนะครับวันนี้ก็เป็นเอพิโซดแบบชิลๆที่เรามา track day แล้วก็เลยแบบแบ่งปัน แล้วก็อัปเดตรถของผมกับอู๋แต่จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นรถอู๋ก็ส่วนใหญ่มันสวยจริงๆนะคันเนี้ย ขับแล้วไม่พังด้วยวันนี้ ขับแล้วไม่พังด้วยลุกๆขำ ขำๆก็โอเคครับ ขอบคุณมากที่ติดตาม ๆก็ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็เดี๋ยวมาว่ากันใหม่ เราก็คงพยายามปรับปรุงหาอะไรใหม่ๆแปลกๆมาให้ดูได้เรื่อยๆหวังว่า หวังว่า ช่วงนี้ก็อาจจะยุ่งๆกันนิดนึงทั้งสองคน ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าวันเนี้ยคำถามคือรถของผมเนี่ยที่ทำมาเนี่ยรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร เออ ไม่ต้องเอาคำเหน็บท้ายนะ เอาแค่ยี่ห้อแล้วก็รุ่น เอ ยี่ห้อนี้ ตัวเลข รุ่น ตัวเลข ตัวเลขอะไร ตัวเลขพอไม่ต้อง ยี่ห้อกับรุ่น ไม่ต้อง variation หลังเพราะเดี๋ยวมันจะยากไป โอเค นะของแจกวันนี้คือหมวกเลนส์แกลมเปอร์แจก10 ใบพอ น้อยจัง 10 ใบ 10 ใบ อ๋อ10 ใบเหรอ แพง เอาแจก10 ใบ แพง ที่เหลือก็ซื้อเอา ที่เหลือซื้อเอา โอเค นะครับ ว่ากันไป โอเค ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก ที่ช ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปู้ทำไมอ่ะ